ตกหมูครับผมเนื้อดิคอหมูแท้ๆคอคัดครับร้านหลังตลาดสดห้วยขวางนะจ๊ะผงนัวทั่วรสจัดหน่อยมะนาวน้ำปลาหอมๆผักโรยแค่แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยคลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากันครับพี่น้อง